ต่อไปก็จะเป็นส่วนของการคำนวณนะคะ ข้อมูลที่ได้จากการทดลองไปก่อนหน้านี้นะคะ แสดงดังสไลด์นี้นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีหลอดทดลอง6หลอด โดยที่ในแต่ละหลอดเนี่ยจะมีปริมาณฟีนอลที่บรรจุอยู่แตกต่างกัน ในช่องถัดมาให้เด็กๆคำนวณหาสัดส่วนมวลของฟีนอลในสารละลายนะคะ เนื่องจากเราทราบว่ามวลของสารละลายทั้งหมดเนี่ยเท่ากับ6กรัมเท่ากันทุกหลอด เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะสามารถคำนวณหาสัดส่วนมวลของฟีนอลในแต่ละหลอดได้ ยกตัวอย่างเช่นหลอดที่1เรามีปริมาณฟีนอล1กรัมหารด้วยมวลของสารละลายทั้งหมด6กรัมนั่นก็คือค่าสัดส่วนมวลของฟีนอลจะได้เท่ากับ 0.167 นะคะในช่องถัดมาเป็นช่องของอุณหภูมิที่ได้จากการสังเกตนะคะนั่นก็คือช่องแรกจะเป็นอุณหภูมิที่เราสังเกตเห็นว่าสารละลายเปลี่ยนจากขุ่นเป็นใสและช่องถัดมาก็คือช่องของอุณหภูมิที่ได้จากการสังเกตว่าสารละลายเปลี่ยนจากใสเป็นขุ่นนั่นเองให้เด็กๆหาค่าเฉลี่ยของ2อุณหภูมินี้นะคะแล้วนำมาใส่ในช่องถัดไปซึ่งก็คืออุณหภูมิเฉลี่ยในช่องสุดท้ายนี้นะคะจากนั้นเราจะนำข้อมูลที่เป็นสัดส่วนมวลของฟีนอลในสารละลายและอุณหภูมิเฉลี่ยนะคะไปวาดกราฟแผนผังวัฏภาคต่อไปจากข้อมูลการทดลองในตารางก่อนหน้านี้นะคะเราก็จะนำมาพล็อตกราฟแผนผังวัฏภาคนะคะโดยให้แกน y เป็นแกนอุณหภูมิและแกน x เป็นสัดส่วนมวลของฟีนอลเนื่องจากเรามีทั้งหมด6หลอดทดลองเราก็จะมี6จุดตรงนี้ตามในกราฟนี้นะคะจากนั้นให้เด็กๆลากเส้นแนวโน้มเชื่อมระหว่างแต่ละจุดที่เราทดลองได้นะคะเราก็จะได้ตามเส้นสีน้ำเงินแบบนี้นะพื้นที่ใต้เส้นสีน้ำเงินนี้นะคะคือบริเวณที่เราสังเกตเห็นสารละลายขุ่นหรือนั่นก็คือสารละลายมี2เฟสนั่นเองนะส่วนพื้นที่ที่อยู่เหนือเส้นสีน้ำเงินนี้นะคะคือบริเวณที่สารละลายมีความเป็นเนื้อเดียวหรือ1เฟสนั่นเองนะคะทีนี้ณจุดสูงสุดตรงนี้นะคะเราจะเรียกว่า critical solution temperature คืออุณหภูมิสูงสุดตรงนี้นะเมื่อเราลากเส้นลงมาตัดแกน x นะคะเราก็จะสามารถหา critical solution composition หรือ CSC ได้ในกราฟนี้อ่านค่าได้ 0.39 นะคะต่อไปเราจะมาคำนวณหาปริมาณของสารในแต่ละเฟสนะคะที่อยู่ในสมดุลกันโดยใช้กฎของเลเวอร์นะคะนั่นก็คือจากกราฟตรงนี้นะคะคือผลการทดลองที่เราได้ที่เราพลอตไปแล้วก่อนหน้านี้นะถ้าอาจารย์มีสาร A นะคะที่อุณหภูมิประมาณ73องศาสาร A นี้เนี่ยมีสัดส่วนมวลของฟีนอลเท่ากับ 0.3 นะคะเมื่ออาจารย์ลดอุณหภูมิลงมาจากเดิมสาร A ที่เคยเป็นสารละลายใสลดลงมาถึงจุด X นะคะพบว่าสารละลายเนี่ยขุ่นนั่นก็คือมีสาร2เฟสอยู่ในสมดุลกันนั่นเองนั่นก็คือมีเฟส1และเฟส2อยู่นะคะสารในเฟส1ซึ่งก็คือ P1 ตรงนี้พบว่ามีสัดส่วนมวลของฟีนอลเท่ากับ 0.24 ในขณะที่สารเฟส2หรือ P2 ตรงนี้มีสัดส่วนมวลของฟีนอลเท่ากับ 0.58 ทีนี้ถ้าเราจะมาคำนวณหาว่าสารแต่ละเฟสนี้ P1 และ P2 ของเรามีมวลกี่กรัมนะคะเราก็สามารถใช้กฎของเลเวอร์ได้นะคะเริ่มต้นอาจารย์จะสมมุติให้มวลของสารเฟส1มีค่าเท่ากับ M1 และมวลของสารเฟส2มีค่าเท่ากับ M2 จากนั้นเราใช้ lever rule หรือกฎของเลเวอร์ตั้งสมการที่1ขึ้นมาได้นะคะสมการที่1ตรงนี้ก็จะได้ว่ามวลของสารในเฟส1หารด้วยมวลของสารในเฟส2จะเท่ากับความยาวเส้น xp2 หารด้วยความยาวเส้น xp1 นั่นก็คือ xp2 ตรงนี้หารด้วยความยาวเส้น xp1 ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็น 0.58 ลบ 0.3 นะคะหารด้วยความยาวเส้น xp1 ก็คือ 0.3 ตรงนี้ลบด้วย 0.24 ได้เลยนะคะจากสมการที่1ตรงนี้ถ้าอาจารย์ย้ายข้างสมการก็จะได้ออกมาเป็น m1 เท่ากับ 4.67 m2 อันนี้เอาพักไว้ก่อนนะคะสมการที่2ที่เราจะเขียนขึ้นมาได้ก็คือ
มวลรวมของสารละลายในหลอดทดลอง1หลอดนั้นนะคะนั่นก็คือมวลของเฟส1บวกกับมวลของเฟส2จะเท่ากับ6กรัมนั่นเองนะคะจากนั้นอาจารย์ก็นำสมการด้านบนนี้นะคะซึ่งเราทราบว่า m1 เท่ากับ 4.67 m2 นำมาแทนลงในสมการที่2นี้นะคะก็จะได้เป็นสมการใหม่ขึ้นมาสุดท้ายแล้วเราก็จะสามารถคำนวณได้ว่า m2 มีค่าเท่ากับ 1.06 กรัมเมื่อเราทราบว่า m2 มีค่าเท่ากับ 1.06 กรัมตรงนี้นะคะเราก็เอาย้อนกลับขึ้นไปแทนในสมการด้านบนนะคะก็จะทำให้เราทราบค่าของ m1 ออกมาได้นั่นก็คือเราจะหามวลของสารเฟส1และเฟส2ออกมาได้แล้วนั่นเองนะคะต่อไปเราจะมาคำนวณกันดูนะคะว่ามวลฟีนอลในแต่ละเฟสนั้นมีเท่าไหร่นะคะจากกราฟก่อนหน้านี้เราพบว่าในเฟสที่1เนี่ยสัดส่วนมวลของฟีนอลมีค่าเท่ากับ 0.24 และเนื่องจากสัดส่วนมวลของฟีนอลนี้นะคะหาได้จากมวลของฟีนอลในเฟสที่1หารด้วยมวลของเฟส1ทั้งหมดนั่นก็คือตัวแปร m1 นะคะตัวแปร m1 นี้จากการคำนวณก่อนหน้าเราพบว่ามีค่าเท่ากับ 4.94 เพราะฉะนั้นเด็กๆนำค่า 4.94 นี้เข้าไปแทนในสมการได้เลยนะคะก็จะได้สมการใหม่ขึ้นมาดังนี้จากนั้นย้ายข้างสมการนะคะเอา 4.94 ขึ้นไปคูณอีกด้านหนึ่งนะคะเราก็จะสามารถหามวลของฟีนอลในเฟสที่1ได้ซึ่งก็จะเท่ากับ 1.19 กรัมหลังจากที่เราได้มวลฟีนอลในเฟสที่1แล้วนะคะเราจะสามารถคำนวณต่อเพื่อหามวลของน้ำในเฟสที่1ได้ด้วยนะคะก็โดยการใช้มวลของเฟสที่1ทั้งหมดนั่นก็คือ 4.94 นี้ลบด้วยมวลของฟีนอลนั่นเองเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือก็จะเป็นมวลของน้ำในเฟสที่1ซึ่งมีค่าเท่ากับ 3.75 กรัมต่อไปเป็นการทดลองส่วนที่2นะคะซึ่งจะเป็นการศึกษาผลของตัวถูกละลายที่มีต่ออุณหภูมิวิกฤตของระบบฟีนอลน้ำนะคะในตอนที่2นี้นะคะเราจะใช้สารเคมีเพิ่มเติมนั่นก็คือนัฟทาลีน ซักซิลิกแอซิด และ KCl ในการทดลองนะคะเราจะเตรียมสารละลายผสมระหว่างฟีนอลน้ำให้มีสัดส่วนเดียวกับองค์ประกอบสารละลายวิกฤตที่เราหาได้จากกราฟไปก่อนหน้านี้นะคะเตรียมทั้งหมด3หลอดนะคะโดยที่แต่ละหลอดนี้เราก็จะใส่นัฟทาลีน ซักซิลิกแอซิดแล้วก็ KCl ลงไปในแต่ละหลอดนะคะโดยที่แต่ละหลอดเนี่ยจะมีความเข้มข้นของสารเหล่านี้นะคะเท่ากันซึ่งก็คือ 0.1 โมลนั่นเองจากนั้นเราจะนำหลอดทดลองที่เตรียมได้ทั้ง3หลอดนะคะมาทำการทดลองเหมือนตอนแรกเลยนะคะนั่นก็คือค่อยๆให้ความร้อนแก่สารละลายนะสิ่งที่เด็กต้องสังเกตก็ยังคงเหมือนเดิมดูว่าอุณหภูมิที่ทำให้สารละลายเปลี่ยนจากขุ่นเป็นใสและใสเป็นขุ่นนั้นเป็นเท่าไหร่หาค่าอุณหภูมิเฉลี่ยนะคะแล้วก็นำมาพล็อตกราฟก็จะได้ข้อมูลตามรูปดาวในรูปนี้นะคะจากรูปเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเราใส่ KCl และนัฟทาลีนจะทำให้อุณหภูมิสารละลายวิกฤตเนี่ยจากเดิมแค่ประมาณ68องศาเพิ่มสูงขึ้นนะคะตามนี้ในขณะที่เมื่อเราใส่ซักซิลิกแอซิดอุณหภูมิของสารละลายวิกฤตนี้กลับลดลงนะคะจากตรงนี้ขอให้เด็กๆนำไปคิดต่อนะแล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเพราะเหตุใดการใส่สารเคมีแต่ละชนิดนี้ที่แตกต่างกันถึงทำให้อุณหภูมิสารละลายวิกฤตเราเพิ่มขึ้นหรือลดลงเป็นเพราะอะไรแล้วนำไปตอบคำถามใน assignment ที่มีไว้ให้ด้วยนะคะ